กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กเลี้ยงแกะในทุกๆวันมันจะพาแกะของมันไปกินหญ้าที่ริมลำธารมีอยู่วันหนึ่งเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนึกเรื่องเบื่อหน่ายขึ้นมาจึงนึกเรื่องแปลกประหลาดอีกเรื่องออกวิ่งเข้าไปหลอกคนในหมู่บ้านว่ามีหมาป่ามากัดแกะของตนเมื่อคนในหมู่บ้านได้ยินดังนั้นต่างตกใจทิ้งการทิ้งงานหวังจะมาช่วยไล่หมาป่าให้กลับเข้าไปในป่าเพื่อช่วยแกะของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะแต่ครั้นพอมาถึงเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกับหัวล็อกล่าคนในหมู่บ้านจึงรู้ว่าตนนั้นถูกหลอกคนในหมู่บ้านจึงตำหนิเจ้าเด็กเลี้ยงแกะว่าต่อไปถ้าพูดโกหกอย่างนี้จะไม่มีใครเชื่อเวลาที่พูดความจริงอีกเจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้ฟังดังนั้นก็ตกใจวันถัดมาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็พาแกะของตนไปยังทุ่งหญ้าที่ริมลำธารแต่ครั้งนี้มีหมาป่ามาไล่กัดแกะของตนเจ้าเด็กเลี้ยงแกะจึงตกใจวิ่งเข้าไปบอกคนในหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยสุดท้ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ช่วยแกะของตนเองไว้ไม่ได้นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็บอกกับทุกคนในหมู่บ้านว่าตนจะไม่โกหกอีก